นี่ก็เราได้มาพบกันที่แปลงทุเรียนของที่อำเภอปะโต๊ะนะครับแล้วก็เป็นแปลงทดสอบที่ว่าได้มาใช้เวิร์ลเพนนะครับตัวนี้นะครับคู่หูมหัศจรรย์นะครับตอนแรกนะครับแปลงทุเรียนแปลงนี้นะครับคือต้นเนี้ยเป็นโรคแล้วก็ไม่มียอดแล้วก็เพลี้ยเนี่ยนะครับลงไปกินลงยอดหมดเลยครับทุเรียนนี้ต้นนี้จะโทรมมากเลยใช้เวิร์ลเพนแค่ครั้งเดียวครับคู่หูมหัศจรรย์ตัวนี้นะครับใช้แค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นเรามาดูความเปลี่ยนแปลงครับกล้องขอแผนที่ต้นทุเรียนนะครับนี่คือยอดของต้นทุเรียนครับผมยอดของต้นทุเรียนที่ออกมานะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ต้นเวิร์ลเพนนะครับต่อไปอีกสักครั้งสองครั้งยอดพวกนี้จะเต็มหมดเลยครับจะเต็มไปหมดเลยแล้วใบก็จะขึ้นมาแล้วก็จะทำให้ต้นทุเรียนนะครับมีความงามมากขึ้นกล้องขอแผนรอบๆด้วยครับแผนรอบๆด้วยนี่นะครับผมจะให้ดูนะครับอันนี้ที่แตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วอีกสักประมาณ2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์เราใช้เวิร์ลเพนนี่ซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นใบเนี่ยจะเต็มไปหมดเลยจะเต็มไปหมดแล้วต้นทุเรียนเนี่ยจะสวยกว่าเดิมแล้วดูความสวยงามที่จากตอนแรกนะครับต้นทุเรียนเหี่ยวแห้งเพลี้ยหนอนราไก่แจ้ลงหมดทั้งแปลงเลยครับแต่ตอนนี้ครับใช้เวิร์ลเพนไปแค่ครั้งเดียวจริงๆขอย้ำว่าครั้งเดียวนะครับถึงได้ทำให้ต้นทุเรียนเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้นะครับดูนะครับนี่ครับยอดใหม่ครับของสวนครูแตนนะครับของคุณครูแตนที่อำเภอปะโต๊ะนะครับของคุณลุงแตนที่อำเภอปะโต๊ะขอย้ำนะครับเวิร์ลเพนแค่ครั้งเดียวครับฟีดแบ็กที่ตอบรับมานะครับผู้ใช้นะครับบอกว่าใช้ดีมากเลยแล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าจะขอใช้เวิร์ลเพนนี้ต่อไปอีกอันนี้เป็นทุเรียนเล็กนะครับเป็นทุเรียนเล็กแต่ถ้าเป็นทุเรียนต้นใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่ามีโรคมีราสีชมพูหนอนไก่แจ้เพลี้ยไก่แจ้สามารถใช้ได้หมดเลยเบอร์โทรผมนะครับ0958296595ครับติดต่อมาได้โดยตรงเลยครับและก็สามารถสมัครสมาชิกได้อีกติดต่อมาเลยครับขายในราคากันเองไม่แพงแล้วเวิร์ลเพน2ตัวนี้นะครับใช้ได้สำหรับน้ำนะครับ200 ลิตรได้ทั้งหมด5 ถังมันคุ้มเกินคุ้มครับราคาย่อมเยาวมากแล้วดูความเปลี่ยนแปลงของทุเรียนครับแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสัปดาห์หรือ2 สัปดาห์เราจะมาดูกันใหม่ว่าแปลงทุเรียนแดงนี้จะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ